จะไม่ไหวทุกทีที่เจอคือแค่เธอมองตาจะเพียงใดเก็บเอาไว้ฝันอยู่ทุกคืนฉันต้องทำคือฉันรักแต่ช่วยบอกได้ไหมผมอยากจะถามทุกคนว่าทุกคนเชื่อเรื่องรักแรกพบนะครับผมเพลงนี้เราขอมอบให้คนที่มองหน้าคนที่ชอบแต่รู้ว่ารักแรกพบที่มีอยู่จริงนะครับ
วัสดีค่ะ นี่ค่ะ ครั้งแรกหรือเปล่าคะ ครั้งแรกที่ขึ้นใหญ่ขนาดนี้ แต่ว่าปกติก็มีขึ้นมาบ้างใช่ไหมคะ มีมาบ้าง แล้วพี่ก็บอกว่าพี่ชอบน้องมือกีตาร์ทางซ้ายมือดีมากเลยยากเป็นจริงๆเราสามารถเป็นฟอนต์ที่ดีได้นะคะ เพราะว่าเรามี energy ที่ดีมากๆ และอยากให้ทุกคนแบบว่าโอเค เอาเป็นตัวอย่างในการพูดเข้าเพลงหรือว่าอะไรอย่างนี้ จริงๆ โดยรวมทั้งวงก็ดีนะคะ น่ารักมากๆเลยแต่ว่าพี่ขอแนะนำเรื่องหนึ่งด้วยความที่แฟนคลับเราเยอะเนี่ยเราก็อาจจะต้องรบกวนน้องๆทุกคนนิดนึงนะคะ อาจจะต้องฟังตรงนี้นิดนึงเวลาที่เราจะให้ของขวัญกับศิลปินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในช่วงที่เขาควรที่จะได้คะแนนในช่วงที่เขาจำเป็นจะต้องโซโล่แล้วกรรมการจะต้องให้คะแนนเนี่ยการที่เรามีจังหวะที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไปขัดในการให้ของขวัญให้รางวัลศิลปินเนี่ยมันอาจจะทำให้แทนที่เขาจะได้คะแนนเนี่ยกลายเป็นว่าเขาโดนลดคะแนนไป อย่างเช่นน้องที่จะต้องร้องสับแต่ว่าปล่อยไมค์ไม่ร้องให้เพื่อนอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็การที่เรามีนักร้องสองคนนะคะ เพลงอยากมีพ่อให้เธอได้มั่นใจ จริงๆอีกคนนึงสามารถร้องปั๊บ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 ได้ เพราะว่าเพื่อเป็นการซัพพอร์ตแรงกันและกันนะคะ ในเมื่อเรามีสองคนเราต้องใช้ให้คุ้มค่า แล้วก็ขออีกเรื่องหนึ่งเป็นทริคนะคะสำหรับน้องมือกลองแล้วก็มือเบสนะคะ มันเป็นเหมือนกระดูกสันหลังของวงเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องซ้อมด้วยกันเยอะๆถ้าจังหวะเราแน่นบีทเรามั่นคงเนี่ยมันก็จะทำให้เพื่อนในวงเนี่ยไปได้ง่ายหมายถึงเล่นด้วยกันได้ง่าย แต่ภาพรวมทำได้ดีมากๆแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะเก่งมากๆค่ะทุกคน